บอกว่าทุกคนมันเกิดปัญหาแบบนี้อยู่แล้วว่าทำออกมาแล้วไม่มีใครซื้อขันแบบนี้หรอคะไม่รู้จะซื้อไปใช้ทำอะไรอะค่ะเคยเห็นในร้าน20 บาทมันมีความแบบเป็นพลาสติกอะถ้าเราไม่มองว่ามันเป็นขันน้ำโบราณผมก็มองว่ามันมีคุณค่าในตัวของมันเองครับทั้งลวดลายเรื่องราวเลยมีตลาดสินค้าทดแทนที่เข้ามารายได้ก็ลดลงแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เริ่มมีการคุยกันว่าจะยังไงต่อเราจะทำโดยที่ร่างกายเราก็แก่ชราไปเรื่อยๆเนี่ยคงไม่ไหวก็คุยกับพี่ชายว่าทำไปจนคิดว่าเราทำไม่ไหวแล้วถ้าเราไปต่อไม่ได้ก็ไม่มีใครมารับช่วงต่อเราหยุดเราอย่ายึดติดคนไทยนิยมเข้าวัดทำบุญก็จะหิ้วปิ่นโตไปถวายพระที่วัดขันก็ใช้กับงานบุญแล้วก็ที่จะมากหน่อยก็คือช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็เอาไปใช้สงน้ำพระเอาไปใช้เล่นน้ำกันพอมันเป็นเรื่องของงานบุญงานสงกรานต์งานอะไรมันอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยหรือใช้เป็นประจำอากงเป็นคนเริ่มต้นธุรกิจนี้มามันก็ซบเซากว่าแต่ก่อนคือแต่ละคนก็อายุมากบางคนก็อยากจะพักทำมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยประสบปัญหามาหลายอย่างมากแต่มันก็ยังดำเนินมาได้เรื่อยๆถ้ามันมาจบที่รุ่นผมกับพี่ชายเนี่ยท่านคงจะเสียใจอยู่ว่าวางรากฐานมาแล้วดูซิมันมาจบที่เราสมัยคุณพ่อผมมาจากเมืองจีนเนี่ยได้มาอยู่โรงงานอลูมิเนียมของญาติแรกๆก็ทำพวกกิ๊บจับสายไฟเริ่มทำขันที่ไม่มีลายไปได้รู้จักกับคนแกะลายก็เลยทำตัวนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสินค้าลายไทยมันเป็นที่แพร่หลายทำจากขันใบเล็กๆก็ค่อยๆขยับขยายเพิ่มขนาดของผลิตภัณฑ์แล้วก็หาสินค้าใหม่ๆด้วยความที่เราก็ยังต้องดูแลทั้งคนงานทุกคนเราก็เลยต้องยอมรับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายออกไปโดยที่เราก็ยังต้องรันงานเพื่อให้พี่ๆน้องๆเราเนี่ยได้ยังมีรายได้อยู่อะค่ะก็ใช้วิธีลดวันทำงานไม่ได้ทำ OT คือเราก็ไม่สามารถปิดโรงงานหรืออะไรได้ยาวๆมันเป็นธุรกิจครอบครัวเวลามีอะไรเหมือนเขาก็คุยกันในบ้านอยู่แล้วเราก็จะรับรู้คือเบลก็ค่อนข้างแบบอยากทำอะไรของตัวเองก็อยากทำไม่ได้แคร์ว่าแบบจะต้องกลับมาช่วยหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้มองจุดนั้นเลยตอนนั้นเจฟเฟิร์นเขาก็เรียนแฟชั่นหนูไปทำงานที่บริษัทเกี่ยวกับแฟชั่นหนูเป็น Visual Merchandise ก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีเราก็มาออกช่วงโควิดพี่อ่อนอาจจะต้องดูเรื่องช่วยเก็บงานให้หนูหน่อยแล้วก็เวลาชุบอะไรเงี้ยเอาให้มันแบบมันเท่ากันก็คือหมิวอะค่ะเขามีไปทดลองเริ่มทำเป็นตัวอย่างขึ้นมาแล้วพอเราเห็นภาพเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าทำมันน่าเสียดายที่จะหยุดหรือว่า
จะไม่พัฒนาต่ออย่างเงี้ยค่ะเราสามารถทำอะไรให้กับสินค้าที่บ้านได้แล้วเป็นทิศทางที่เราโอเคด้วยว่าได้เอาสิ่งที่เราเรียนมานี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นถาปัตย์หรือแฟชั่นคือเอามาใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ที่บ้านเรารุ่นของผมเนี่ยแบบเดิมเนี่ยเป็นตลาดลูกค้าสำเพ็งขายส่งจะมีหยี่ปัวประมาณอยู่ 4-5 เจ้าปัญหามันเยอะจุกจิกมากที่ผมทำมาอยู่เนี่ยมีแค่2สีเงินกับสีทองเราก็เลยเริ่มแบบคุยไอเดียว่างั้นลองชุบเป็นสีประมาณนี้ไหมค่ะลองจัดเป็นเซตไหมแล้วก็ลองไปขายก็เป็นห่วงอยู่ว่าเขาจะทุ่มทำอะไรแบบเกินตัวมันก็ยังไม่ได้กล้าขนาดนั้นนั่นแหละใจหนึ่งก็คือจะออกจากคอมฟอร์ทโซนอีกข้างหนึ่งก็ยังทำให้เขารู้ว่าไอ้โปรดักต์เนี้ยเอาไปใช้ฟังก์ชันอะไรสีดำเงี้ยสีไม่เป็นมงคลเลยมันจะไปรอดเหรอตลาดเขาจะรับเหรอปกติเราก็จะเห็นแต่สีเงินเลยหรือบางทีก็สีทองซึ่งพอมันเป็นสีสันที่แบบแฟชั่นมากขึ้นมันทำให้รู้สึกมันดูน่าสนใจขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสนุกที่จะได้หยิบจับเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้เหตุผลบอกว่าสีดำเนี่ยเข้าไปบูชาพระราหูก็ได้นะเราก็อยากจะ develop ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำมามันไม่ใช่ฟังก์ชันนอลมันไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะของพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่ใช้ในพุทธศาสนาหรืออะไรแต่ว่ามันคือของที่ใช้ในไลฟ์สไตล์ได้จริงๆเพราะผมยังติดอยู่กับเฮ้ยอลูมิเนียมนี่มันมีแต่สีเงินสีทองสีอื่นนี่ตลาดไม่เห็นมีใครถามหาไม่มีใครยอมรับเลยสวัสดีค่ะวันนี้เรามาจากแบรนด์สุชัยคราฟต์นะคะปกติเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นขันในรูปแบบนี้สีเงินแต่วันนี้เรามาในรูปแบบที่มีสีสันที่หลากหลายมันก็ไม่มีโปรดักต์แบบนี้ที่ไปขายในทีวีส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอาหารเสริมเป็นยาเป็นครีมมันก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะตอนออนแอร์มีคนก็โทรเข้ามาแล้วก็ซื้อก็ประมาณ15นาทีก็คือแบบหมดประมาณ200กว่าชุดก็ได้ผลตอบรับที่ดีค่ะแต่ว่าเขาเก็บเป็นค่ามาร์เก็ตติ้งหนูสูงมากอย่างเช่นแบบหนูขาย1,100เขาเอาไป600เลยมันก็แอบจะเฉียดต้นทุนแล้วสีสันคุณภาพที่ต่างกันมันก็เลยทำให้ต้นทุนเราก็สูงขึ้นคุยกันตลอดเลยว่าคิดให้ดีๆนะเรื่องการตั้งราคาสินค้าเนี่ยกังวลผมมองว่าโอ้โหตั้งราคาอย่างนี้แล้วจะขายได้เหรอมันสูงคุณภาพมันต่างกันราคามันก็เลยต่างกันด้วยค่ะสินค้ามันมีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องสีเป็นฟู้ดเกรดคงทนดูแลรักษาง่ายใส่อาหารเครื่องดื่มได้แล้วก็ไม่ลอกไม่ดำไม่ขุ่นเขาซื้อความคุ้มค่าแล้วก็เหมือนการใช้สินค้าประเภทเนี้ยที่ระยะยาวมากขึ้นมันก็มีลูกค้าเก่าๆที่เวลากลับมาแล้วเขาแบบพี่ซื้อไปเมื่อ3ปีที่แล้วยังใช้อยู่เลยแล้วมันก็ได้ผลตอบรับกลับมาได้ลูกค้าต่างประเทศเข้ามาอันนี้ที่เป็นจุดที่เด็กๆเขามาต่อยอดตรงนี้ให้ผมทีวีคือจุดเริ่มต้นจากนั้นก็เริ่มไปออกบูธโนไดค่ะมันจะกัดเข้าไปในผิวนอกของอลูมิเนียมเลย This one 180 wholesale price is 150 เด็กรุ่นนี้เนี่ยเรียนหนังสือก็ยอมรับว่าหนักอยู่ไม่ได้มาศึกษามาโฟกัสมันจริงๆจังๆเช่นถ้าสินค้าอันนี้ยกกล่องมันก็คือประมาณ6ใบอยากจะมาลงมาทำงานตรงนี้คำแนะนำต่อลูกก็คือทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงสุดท้ายเนี่ยงานมันต้องผ่านงานอะไรมาบ้างแต่เราเองเราต้องรู้ทั้งขบวนการอย่างน้อยเราตอบลูกค้าได้ไปเดินดูในโรงงานจะลงมาทำเนี่ยต้องลงมาเรียนรู้พอเด็กเขาลงมาช่วยเนี่ยจ้าผมคิดว่าก็ต้องสู้กันอีกสักตั้งหนึ่งคือพอเรามาคุกคีในโรงงานดูกระบวนการผลิตอย่างเงี้ยสินค้าเราจริงๆมันเป็นงานคราฟต์แค่เอาเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยมาช่วยเพราะว่าตั้งแต่ตัวลายเราก็ยังต้องเป็นช่างแกะลายเพราะงั้นทำให้สินค้าเนี่ยมันดูมีคุณค่าแล้วมันสวยงามในตัวมันเราก็เลยอยากมาชูตรงนี้ถ้าอย่างสุชัยโลหะการเนี่ยมันก็จะเป็นเน้นเป็นเรื่องขายส่งในประเทศเนาะก็จะอยู่ตามร้านสังฆทานเราก็ต้องการที่พัฒนาสินค้าให้ตอบรับกับยุคสมัยมากขึ้นทำให้
สินค้าเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มคนใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่อยู่ตามงานบุญงานสงกรานต์ค่ะก็จะไปอยู่ตามบ้านเป็นได้กระทั่งของตกแต่งบ้านโฮมเดคอร์เป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะผมยังยึดหลักของคุณพ่อผมอยู่ว่าทำอะไรเนี่ยเราค่อยๆทีละสเต็ปขึ้นไปทดลองตลาดก่อน ลูกค้าเขาเห็นแล้วเขามีผลตอบรับยังไงเขาจะทำสินค้าในลักษณะไฮเอ็นขึ้นมาแต่ก็แค่ดิดในใจว่าตั้งราคาแบบนี้จะไปขายใครคือถ้าเทียบกับสินค้าเหมือนกันอย่างแก้วน้ำเซรามิกจริงๆก็คือราคาใกล้เคียงกันค่ะก็พยายามกระจายสินค้าไปตามห้างสรรพสินค้าค่ะอย่างเซ็นทรัลชิดลมเอ็มโพเรียมเอ็มสเฟียร์ไอคอนสยามต่างจังหวัดก็จะมีอย่างบูพอร์ตหัวหินก็มีตามเชียงใหม่ก็จะมีคาร์วิลเลจอากาลิโกตอนนี้เราก็มีสินค้าขายอยู่ที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นเหมือนกันバーバーバーストアといってベトナムやタイ以来の หนูก็ปักธงว่าไอ้คำว่า50 ปีที่ผ่านมาสำหรับหนูว่าผมไม่ได้มองว่ามันเก่าแต่ผมมองว่ามันคือ storytelling เราก็ยังที่อยากจะเล่าต่อไปแค่เป็นเรื่องราวที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันสุดท้ายอ่ะพอเขากลับมาเห็นสิ่งที่เขาเห็นในวัยเด็กอ่ะมันก็ทำให้เขาแบบจริงๆเราก็ใช้ของไทยก็ได้แล้วมันก็ดีแล้วมันก็สวยดีโลกมันเปลี่ยนสินค้าที่ตั้งแต่รุ่นพ่อผมทำมาทุกวันนี้เนี่ยมันมีสินค้าทดแทนเยอะเช่นสเตนเลสเช่นพลาสติกเขาก็มาเรียนแบบงานอลูมิเนียมนี่เลยแหละมีขันพลาสติกที่เป็นลายไทยอย่างเงี้ยพอเขาออกมาทำโดยฉีกแนวออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่างานของเราก็ยังพอไปได้มีคนมารับช่วงต่อมันควรต้องเหนื่อยน้อยลงแต่ว่าเรายังต้องเป็นแบ็กอัพให้เขาอยู่ลายนี้ต้องดูว่าเว้นแล้วมันทำอะไรก็ได้เหมือนกันเว้นแล้วมันออฟเฟอร์ได้กินได้ก็มีการพูดคุยเพราะช่างแกะลายก็จะเป็นช่างที่อยู่กับเรามานานเหมือนเราก็ออกไอเดียประมาณนึงแต่เราก็ยังปล่อยพื้นที่ให้เขาเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยก็โดยรวมลายขันเราในโรงงานก็จะมีอยู่10กว่าลายค่ะมันก็จะมีลายรวงข้าวลายหยดน้ำปรับให้มาเป็นลายไทยลายบัวหลวงลายที่เพิ่มขึ้นมารุ่นเฟิร์นก็เป็นลายดูดีมันจะเป็นลายหัวใจว่าจะไปทำเพื่อ12เจเนอเรชั่น3นี้มาไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เอาอะไรมาให้ไม่รู้ปวดหัว เราก็มีหน้าที่ซัพพอร์ตอยู่แผนกปั๊มลายอยู่ที่นี่มาประมาณ21 ปีค่ะก็อยู่ด้วยกันทั้ง2คนกับแฟนเลยบ้านกับโรงงานติดกันมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะพี่ก็มีลูก2คนแล้วก็พ่อกับแม่อยู่พอได้อยู่จุนเจือครอบครัวได้ก็ดีใจที่ว่าเขาสามารถมองสินค้าที่เราทำอยู่มีอยู่เนี่ยแล้วก็มาต่อยอดทั้งที่มันเป็นของเดิมแต่ทำให้มันเป็นของใหม่ได้เขาบอกก็มีไอเดียหลายอย่างที่อยากจะทำบางอย่างก็ดูแล้วมันจะไปรอดคิดในใจแต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้ทำไม่ลองทำไม่รู้เคยทำแต่แบบนี้เขาบอกว่าอย่าให้มันมีขอบเพื่อลบเรื่องความคมผมก็ให้ไปคุยกับช่างจะต้องทำยังไงบ้างเรียนรู้ไปด้วยกันส่วนตัวเนี่ยเราอยากจะให้ตัวอลูมิเนียมลายไทยไปไกลกว่านั้นเราก็เลยมีเปิดอีกแบรนด์หนึ่งชื่อสุชัยสตูดิโอค่ะซึ่งมันจะเริ่มเป็นสินค้าที่เป็นการเอาอลูมิเนียมลายไทยเนี่ยมาทดลองดัดแปลงกระบวนการให้เป็นโปรดักต์ใหม่ๆมีความอาร์ตมากขึ้นคนสมัยนี้อาจจะไม่ได้ทานน้ำด้วยขันอีกแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรายังใช้จักรันอยู่หรือใน hospitality โรงแรมต่างๆครับต้องการความเป็นไทยอยู่เราก็เลยลองดัดแปลงให้มันสามารถเข้าไปอยู่ในรูปแบบอื่นได้ก็เป็นการคอลแลบกันนะครับเหมือนทางคิดตะผลก็โยนไอเดียเรื่องงานออกแบบครับแล้วทางสุชัยก็เหมือนช่วยตีโจทย์กลับมาแล้วก็ช่วยพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักรวิธีการนิดเนาะเพื่อให้มันเข้ากับบริบทที่เราอยากได้เช่นข้อของพานอย่างเงี้ยสามารถซ้อนสแต็กกันได้จนกลายเป็นโทเทมได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแชนเดเลียร์ที่มันสามารถเอาความเป็นไทยพวกนี้
ผนวกรวมกันแล้วสร้าง Impact ให้กับผลงานได้ครับ คือมันไม่ใช่แค่สินค้าที่สวยงาม แต่ว่ามันเป็นทั้งมรดกเป็นทั้งสิ่งที่เราคุกคีมาตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่แค่การทำให้ธุรกิจไปต่อแต่มันเหมือนเป็นการได้สืบทอดต่อคือทั้งโน้ตฮาวความรู้ที่อากงเริ่มมาทั้งตัวโปรดักต์ทั้งคนในโรงงานที่ทำร่วมกับเรามามีพนักงาน50คนพนักงานทุกคนอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นอากงคือเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ตัวอลูมิเนียมลายไทยเนี่ยค่ะลายไทยคือสำหรับเฟิร์นเรารู้สึกว่ามันเป็นมรดกที่เราอยากจะให้มันไปต่อให้คนรุ่นใหม่ๆให้ในสากลทั้งในไทยทั้งในต่างประเทศยังได้รู้จักสินค้าชิ้นนี้และรู้จักสินค้าอลูมิเนียมลายไทยค่ะว่ามันมีความวิจิตรมีคุณค่ามากแค่ไหนค่ะไม่ใช่พี่เด็กน้อยเราไม่ได้กดดันขนาดนั้นเรากับน้องค่อยๆทดลองทำโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเกินตัวไม่ได้ไปขอทุนก้อนโตมาเพื่อว่าฉันจะทำให้มันยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะอะไรเงี้ยฉันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือคือไม่ใช่คือเราเข้าใจกับระบบการทำงานของผู้ใหญ่แล้วก็เราเข้าใจธุรกิจที่บ้านที่มันก็ยังรันอยู่ด้วยคือเราก็เลยเริ่มจากแค่เนี้ยหยิบจับเอาสินค้าที่มีแล้วไปพัฒนาต่อจากแหล่งเอาท์ซอร์สอื่นๆเราก็ไม่ใช่แบบเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่แบบว่าฉันอยากได้เงินล้านใน2 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผู้ใหญ่เขาเห็นด้วยว่ามันขายได้นะเริ่มมีรายได้เข้ามาเขาก็เปิดใจมากขึ้นเราก็ถึงค่อยอยากจะอัดแอปสินค้าที่ต้องมีเริ่มเขายุ่งกับกระบวนการผลิตแล้วเขาก็จะเปิดใจมากขึ้นว่าโอเคเราทำจริงจังด้วยคือมันช้าแต่ว่ามันยั่งยืนกว่าทั้งในด้านการทำงานกับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ในเชิงของธุรกิจใหม่ในยุคที่เศรษฐกิจก็ค่อนข้างผันผวนแบบนี้ด้วยค่ะบังเอิญว่าอาการเติบโตช้าจริงๆถ้าสมมติคู่แข่งมันเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้แต่ว่าบังเอิญว่าสินค้าเรามันค่อนข้างนิชมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้ทำให้เราสินค้าบางชนิดอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าสินค้าเราบังเอิญว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยพอดีก็เลยตอบโจทย์กันหมิวก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นโปรดักที่เลี้ยงหมิวมาตั้งแต่เด็กจนโตหมายถึงว่าให้หมิวมีชีวิตที่ดีแล้วหมิวว่ามันก็มีคุณค่าแล้วหมิวก็เห็นช่องทางที่มันสามารถยังไปต่อก็เลยตอบโจทย์ว่าทำไมหมิวถึงอยากกลับมามันเรื่องเงินมันก็คือปลายทางแหละแต่ว่าผมว่ามันมีคุณค่าอะไรมากกว่านั้นแล้วหมิวคิดว่ามันก็ยังไปต่อได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็สามารถเลี้ยงชีวิตหมิวได้ด้วยเลี้ยงให้เราแบบมีชีวิตใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ยค่ะก็มันก็เลยตอบโจทย์พอไทมิ่งมันใช่มันก็มาเองอะไรเงี้ยสมมติเขาอีก10 ปีแล้วแบบจะไม่ทำแล้วมันก็จะมีเด็กพวกเนี้ยมาช่วยเขาทำอยู่พ่อบอกว่าแบบพอมันทำให้มันป๊อปมากขึ้นมันก็เลยกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็แฮปปี้แต่ตอนนี้หมิวคิดว่ามันยังมีช่องทางในการไปต่ออีกเยอะแล้วก็มีช่องทางที่จะเล่นอีกเยอะอะไรเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์ที่บ้านเนาะเราใช้มันเป็นอลูมิเนียม1,100เพราะงั้นมันจะเป็นเพียวอลูมิเนียมเลยทำให้สินค้าของเราเนี่ยสามารถรีไซเคิลและนำกลับไปหลอมใหม่ได้ทั้งชิ้นเพราะงั้นในแต่ละโปรเซสคือเราก็เอากลับไปหลอมใหม่ในระบบสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแทบจะทั้งโปรเซสจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยแทบจะไม่มีเวสเลยอะค่ะต้นทุนเราค่อนข้างดีทั้งในเรื่องธุรกิจด้วยว่ามันเป็นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำทำให้การที่เราจะหยิบจับพัฒนาอะไรมันค่อนข้างง่ายผมก็ดีใจกันด้วยว่ามีเด็กวันเทศสารต่อถ้ามันจะไม่จบกับเราแค่ตรงนี้ทำให้เรากระตือรือร้นอยากจะพลิกแพลงไปกับเขามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับถ้าพูดตามตรงว่าจริงๆเป้าหมายของเฟิร์นเลยนะมันคือการทำให้สินค้าอลูมิเนียมลายไทยยังมีพื้นที่อยู่ต่อในไทยและในสากลและในโลกปัจจุบันนะคะเพราะงั้นการที่คนยังรู้จักสินสุชัยคราฟเนี่ยแล้วมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้สินค้าอลูมิเนียมลายไทยเดิมที่เป็นของรุ่นพ่อรุ่นแม่ของอากงเนี่ยทำให้คนยังมีการซื้อขายยังมีการสนใจที่จะใช้มันต่อไปในอนาคตก็สวยดีสิ่งที่เขาทำออกไปเนี่ยภายนอกเขารู้จักเรามากขึ้นมาติดต่อมาคุยว่าเราทำอย่างนี้ได้ไหม
เป็นหมื่นชิ้น แล้วก็รู้สึกว่าที่ออกไปแล้วรู้สึกว่าสินค้าจะหมดไปแล้วจบไปแล้วด้วยสำหรับส่วนตัวมันเริ่มตันว่าเราจะไปต่อยังไงให้เขาเนี่ยไปคิดว่าเราเดินมาทางด้านอลูมิเนียมลายไทยจะไปต่อยอดยังไงอย่างเช่นเลิกไม่เอาลายไทยแล้วคุณอยากจะเป็นลายโมเดิร์นลายยังไงเนี่ยลองคิดดูได้เรามีลายที่หลากหลายแล้วก็สวยงามแล้วก็ชัดเจนผมว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณพ่อผมยังอยู่ท่านน่าจะดีใจมันจะใหญ่หรือมันจะเล็กมันจะไปต่อให้มันแบบเจริญรุ่งเรืองหรือไงไม่เป็นไรแต่ว่ามันยังไปต่อได้